Rent to Rent The Series วันนี้นะคะเรามาพบกันที่ The Passion Residence ค่ะวันนี้เราได้มาพบกับพาร์ทเนอร์ทุกคนเลยนะคะที่ดูแลกิจการที่นี่นะคะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีครับก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนแนะนำตัวก่อนเลยค่ะสวัสดีครับผมโจนะครับดูแลเรื่องฝ่ายขายครับครับสวัสดีครับชื่อเติ้ลครับดูแลเรื่องมาร์เก็ตติ้งครับสวัสดีครับชื่อบาสนะครับก็ดูแลทั้งหน้าบ้านและก็หลังบ้านของตึกนี้นะครับผมเชิญนะครับดูแล Customer Service ครับค่ะก็เดี๋ยวหวานเล่าที่ไปที่มาของที่นี่ก่อนนะคะก็คือเริ่มแรกทางเจ้าของเนาะเจ้าของเขาซื้อที่ดินตรงนี้มานะคะแล้วก็มีตึกมาก่อนถูกไหมคะแล้วก็เขาก็มาดูกันว่าเขาจะทำอะไรกับตึกนี้ได้บ้างเนื่องจากว่าเขามีแพลนที่จะทุบตึกนี้ทิ้งแล้วทำเป็นโชว์รูมในอีก5ปีข้างหน้าเขาก็เลยมาคุยกับเราว่าเขาจะทำตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ได้ยังไงจะทำให้มันเกิดรายได้ได้ยังไงนะคะซึ่งตอนนั้นเรามีทางเลือกไปให้เขาอยู่กี่ทางเลือกนะคะพี่บาสตอนนั้นที่คุยกับหวานเราบอกว่าเราจะเสนอไป2ทางเลือก2ทางเลือกนะคะคืออันแรกคือให้เราบริหารให้ก็คือเรารับจ้างบริหารก็คือดูแลตึกนี้ให้โดยที่เราก็จะ invest ทั้งหมดก็คือทางเจ้าของก็คือดูแลค่าใช้จ่ายในการทั้งดูแลตึกแล้วก็เป็นค่าฟิกคอสในการค่าจ้างบริหารดูแลเนาะแล้วเราก็เหมือนกับเราเอาทีมเราเข้าไปบริหารให้เขาให้มีคนเช่ามีการตลาดระบบบริหารภายในอะไรเงี้ยอันนี้คือโซลูชันที่1โซลูชันที่2คือเราโยนค่าเช่าให้เขาระบุค่าเช่าแล้วก็ฟิกอินคัมที่เขาจะได้จากเราไปเลยก็คือเป็นการว่าเราขอเช่าทั้งตึกแล้วเดี๋ยวเรามาบริหารเองคือเรารับความเสี่ยงในการแบบจะขาดทุนจะกำไรทุกอย่างเดี๋ยวเราบริหารจัดการรับความเสี่ยงเราลงทุนเองทุกอย่างนะคะใช่ค่ะแล้วพอเราไปเสนอให้ทางเจ้าของว่าไงบ้างคะก็ด้วยตัวเงื่อนไขของโอนเนอร์คือไม่ชอบการบริหารที่จุกจิกแล้วก็ไม่อยากลงเข้ามาเหมือนกับต้องมาฉันจะเดือนนี้จะได้เท่าไหร่แล้วด้วยตัวโอนเนอร์ไม่ได้ทำธุรกิจทางด้านนี้อยู่แล้วเพราะว่าทำธุรกิจพลังงานดังนั้นแกก็เลยบอกว่างั้นก็คือเราให้เราตัดเทคเช่าทั้งตึกไปเลยก็คือเป็นการที่เจ้าของเขาตัดเรื่องการจัดการออกไปทั้งหมดตัดเรื่องความวุ่นวายออกไปทั้งหมดก็คือทุกๆเดือนเขาแค่รอรับเงินอย่างเดียวจากเราใช่เขาก็เลยวิธีที่2ที่เราเสนอไปนอกจากตัวเลขของเราจะผ่านแล้วตัวเลขผ่านเราดูอะไรนอกเหนือจากแค่ตัวเลขบ้างคะนอกจากตัวเลขที่ผ่านแล้วอีกอันหนึ่งที่ดูคือใครจะมาเช่าที่นี่ตอนนั้นก็คือเป็นการทาร์เก็ตคนเช่า2ราคาเช่าราคาเช่าเนื่องจากตอนนั้นที่เรามาเซอร์เวย์รอบๆเราจะตั้งค่าเช่าเท่าไหร่ค่าเช่ามันอยู่ที่ประมาณ 2-3 พันไม่เกิน 3,500 ที่มีแอร์นะซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นตลาดที่ยากก็รู้สึกว่าแล้วเราจะดันราคาค่าเช่าของตึกเราเองไปเหนือกว่าราคาตลาดได้อย่างไรก็คือเนื่องจากตอนนี้เรามีฟิกคอสแล้วก็คือค่าเช่าทั้งตึกถูกต้องมีค่าแม่บ้านค่ารปภค่าบำรุงรักษาค่ารีโนเวทคราวนี้เราจะเอารายรับจากไหนมาเพื่อให้เรา cover ค่าใช้จ่ายทั้งหมดถ้าสมมุติเราเอาไปตัวเราเนี่ยไปแข่งกับอพาร์ตเมนต์ข้างๆคือรับรองว่าเราไม่ฟรีแน่ๆคราวนี้เราก็เลยเอาตัวเราไปคอมเพลกับคอนโดแถวนี้เพราะเรากำลังจะเปรียบเทียบว่าเราจะปล่อยเช่าแข่งกับคอนโดยังไงได้บ้างห่างจากตรงนี้ไป10 โลมีคอนโดตรงที่อยู่แถวเราคือประมาณ10-12 โลคือปล่อยเดือนละ 7,500 ถึง 8,000 ปล่อยมีคอนโดนึงปล่อย 7,500 ถึง 8,000 ซึ่งคอนโดนะคะโดย Facility เขาก็จะมีพวกสระว่ายน้ำฟิตเนสมีลิฟต์มีครบหมดเลยคราวนี้เราเอาอะไรไปชนกับเขาคะเรามองว่าในพื้นที่ของเราในรอบ5 กิโล 6 กิโลเนี้ยไม่มีคอนโดมิเนียมไม่มีเลยในเมื่อไม่มีคอนโดมิเนียมเราต้องทำตัวให้เป็นราคาคอนโดมิเนียมเพื่อจะได้ไปแข่งกับคอนโดได้ถูกต้องเพราะว่ายังมีกลุ่มที่ไม่อยากวิ่งไป12 โลเพื่อไปอยู่คอนโดนั้นใช่แต่อยากเดินทางแค่1 กิโลเพื่อไปทำงานแต่ยอมจ่ายในราคาคอนโดที่ไกลไป12 กิโลน้องเติ้ลคะน้องเติ้ลมีวิธีการหาลูกค้ายังไงแล้วก็มีการออกแบบการได้ผู้เช่าระดับสูงมายังไงบ้างคะครับเรื่องแรกเลยครับที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าเราจะต้องรู้เขารู้เราครับรู้เราหมายถึงยังไงรู้เราหมายถึงว่าวันนี้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าโปรดักต์ของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นอพาร์ตเมนต์รอบๆเนี่ยครับไม่มีลิฟต์หรือว่าไม่มีที่จอดรถในร่มอย่างเงี้ยครับรวมถึงฟัซิลิตี้ส่วนกลางเองที่อยู่ตรงโซนล็อบบี้อย่างเงี้ยครับหลายๆอพาร์ตเมนต์เนี่ยไม่มีซึ่งของเราเนี่ยมีฟัซิลิตี้ตรงนั้นนะครับมันทำให้เราเนี่ยเรียกว่ามีโปรดักต์เหนือกว่าคู่แข่งและอย่างเช่นในเรื่องของที่จอดรถที่เรามีรปภ.ดูแลตลอดเวลานะครับ24 ชั่วโมงนะครับหรือเป็นเรื่องของแม่บ้านที่คอยทำความสะอาดบริเวณส่วนกลางให้นะครับรวมไปถึงพวกแบบ Wi-Fi อะไรพวกเนี้ยครับอันนี้คือข้อดีที่เรารู้แล้วเสร็จทีนี้รู้เขาหมายถึงยังไงเราจะต้องรู้ก่อนครับว่า1เลยกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นใครแล้วกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยต้องการอะไร
ถ้าเรารู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราอะครับมีพฤติกรรมแบบไหนมีเนเจอร์แบบไหนเนี่ยก็มีโอกาสสูงครับที่เราจะทำโปรดักต์เนี่ยเซิร์ฟกับเขาได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของกลุ่มลูกค้านะครับว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มลูกค้าเราคือใครนะครับเราถึงจะกำหนดกลยุทธ์กำหนด Key Message ได้เรื่องที่2คือเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือทางการตลาดซึ่งในยุคนี้ครับต้องบอกเลยว่ามันง่ายมากๆในการใช้เครื่องมือซึ่งเครื่องมือหลักๆที่เราจะใช้ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์มากซะส่วนใหญ่ประมาณสัก 80-90% เพราะอะไรเพราะว่า1ครับต้นทุนมันถูก2พอเรารู้กลุ่ม target ที่แน่ชัดแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยที่เราจะใช้เครื่องมือให้มันตรงกับกลุ่มเป้าหมายอย่างวิธีที่ผมใช้เนี่ยเครื่องมือแรกเลยครับก็คือเราไปโพสต์ตามเว็บไซต์ยกตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ Property Hub ที่เขาจะเวลาคนหาที่พักเนี่ยเขาก็จะเซิร์ชอยู่แล้วว่าอพาร์ตเมนต์แถวนี้เนี่ยมันมีที่ไหนบ้างหรืออย่าง Google My Business เองเวลาคนเซิร์ชหาอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็จะขึ้นแนะนำเขาเลยใน Google ว่ามีอพาร์ตเมนต์เรานะที่อยู่ตรงนี้เรื่องที่2ครับเป็นการใช้ Facebook เป็นกลยุทธ์เชิงลุกนะในการทำการตลาดเรารู้แล้วว่าลูกค้าเราเนี่ยเป็นระดับเมเนเจอร์แล้วก็จะอาศัยอยู่เดิมๆอยู่แล้วเนี่ยไม่เกินรัศมีสักประมาณ 4-5 กิโลเมตรดังนั้นเราก็เลยปักโลเคชันเลยครับว่าเฮ้ยเราจะทำโฆษณานะไปหาคนที่อยู่ในแอเรียประมาณไม่เกิน5กิโลเมตรให้เขาได้เห็นให้เขาตัดสินใจในการที่จะเปลี่ยนจากอยู่ที่เดิมอยู่แล้วหรือว่าอาจจะอยู่ในบริษัทที่นิคมบางที่ที่เขามีที่พักให้เนี่ยเปลี่ยนมาสู่สิ่งที่ดีกว่าใช่คราวนี้เรามาดูว่าแล้วเราจะเชิงรุกแบบไหนที่สามารถเข้าไปถึงผู้จัดการในระดับผู้จัดการนะคะในโรงงานได้นะคะเดี๋ยวขอถามน้องโจเลยค่ะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยคือทุกอย่างที่แบบว่าเราวางมามันก็คือสิ่งที่เราคิดไว้มันคือแผนที่เราวางไว้ว่าโอเคเราจะได้ลูกค้าเป็นแบบนี้แต่ว่าเรากำลังขาดอย่างนึงก็คือขาด proof ก็คือการพิสูจน์เพราะงั้นเนี่ยโอเคเรื่องการตลาดในออนไลน์เนี่ยเราก็ทำไปตามแผนที่เราวางไว้แต่สิ่งที่จะ proof ว่าโมเดลเราถูกต้องเนี่ยก็คือการที่เราต้องไปเจอคนจริงต้องไปเจอลูกค้าจริงๆถ้ารอบตัวอพาร์ตเมนต์เราครับมันก็จะมีพวกโรงงานอุตสาหกรรมมากมายมีถึงโรงพยาบาลใหญ่ๆตรงนี้เพราะงั้นการทำเชิงรุกของเราเนี่ยจะทำแบบ B2B คือเราจะ approach เข้าไปหาทาง HR หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับการที่ดูแลฝ่ายบุคคลทั้งหมดการที่เราเข้าไปโรงงานเนี่ยหนึ่งเราก็ได้เป็น connection แบบ long term ก็คือข้อดีของมันก็คือเราจะได้ไปเจอกับผู้เช่าตัวจริงว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้แล้วมันเวิร์กมันจะส่งเสริมกับทางออนไลน์ด้วยว่าเราได้ตัว manager หรือว่าอาจจะเป็น senior member ที่มีเงินสามารถจ่ายได้แล้วก็ตัวโรงพยาบาลเหมือนกันเพราะงั้นพอในระยะยาวเนี่ยพอมันกลายเป็น B2B เนี่ยเราจะมี HR เป็นเหมือนคนที่คอยดูแลลูกค้าคอยส่งลูกค้าเข้ามาให้คอยส่งลูกค้ามาให้เราใช่ค่ะเราก็ไม่ต้องกังวลว่าเดือนต่อไปหรือว่าควอเตอร์ไหนเราจะต้องระบายไหมซึ่งจากการที่เราทำแบบนั้นมีทั้งเชิงลุกของทางออนไลน์แล้วก็เชิงลุกทางออฟไลน์บวกกับศักยภาพของตัวอพาร์ตเมนต์อยู่แล้วเนี่ยทำให้เราสามารถหาผู้เช่าได้ประมาณ 50% ตั้งแต่3เดือนแรกที่เราเปิดโหถ้าผมว่าคือตั้งแต่เปิดตึกมา3เดือนก็สามารถมี occupancy มีคนมาอยู่เกินครึ่งนึงแล้วอะคะใช่ครับประมาณ 30% แล้วช่วงไหนบ้างคะที่แบบว่าพีคสุดๆมี occupancy สูงสุดเนี่ยเท่าไหร่คะถ้าช่วงพีคสุดๆนะครับก็คือเราเคยมี occupancy สูงสุด 90% โหใช่ครับถ้าผมว่า 90% นี้เราจะบริหารยังไงคะคือระบบหลังบ้านของเราคือระบบคนที่ดูแลจัดการที่นี่อะค่ะเขาจะบริหารยังไงเพื่อรองรับ 90% ที่อยู่ที่นี่แล้วอะคะเดี๋ยวมาถามน้องเชอร์ค่ะผมเชอร์นะครับก็ดูแล customer service เนาะอย่างที่บอกไปว่าเมื่อเรามีคนเข้ามาเนี่ยครับจนถึง occupancy rate นะครับตัว 90 เนาะสิ่งหนึ่งที่ต้องดูแลก็คือดูแลบริการต่างๆครับเพราะว่าพอมีคนเยอะขึ้นการดูแลเรื่องของการเข้าพักที่จอดรถต่างๆครับก็ต้องบริหารจัดการให้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขครับผมก็เพื่อที่จะรองรับกับสิ่งที่เขาให้ความเชื่อมั่นกับเราเนาะแล้วก็อยู่กับเราในระยะยาวอะครับแล้วอันนึงครับที่อพาร์ตเมนต์เราเนี่ยณตอนนี้จะเจอลูกค้ากลุ่มนี้บ่อยคือเป็นกลุ่มลูกค้าที่บอกต่อนั่นหมายความว่ามาตรฐานของเราเนี่ยมันได้ถูกใจคือประทับใจกับเราเนาะแล้วก็มีการบอกต่อทำให้มีลูกค้ากลับมาเรื่อยๆเลยครับผมใช่ครับนี่คือถือว่าเราค่อนข้างทำได้มาตรฐานครับก็ด้วยความที่แน่นอนครับเราต้องมีมาตรฐานในการดูแลคนที่มาอยู่กับเรานะครับรวมถึงด้วยความที่เราอยู่ใกล้กับโรงงานแล้วก็มีโรงพยาบาลด้วยก็ต้องเข้มงวดครับเรื่องของมาตรการต่างๆใครจะเข้าจะออกยังไงเรามีการสกรีนตลอดเวลาครับค่ะ
ก็เดี๋ยวกลับมาที่พี่บาสนะคะพี่บาสคะตอนที่เราลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยเราใช้เงินไปเท่าไหร่คะ เงินลงทุนของตึกนี้ใช้เงินลงทุนไป1,300,000 บาทครับ แต่ก็ยังใช้ไม่หมดอย่างที่รู้ว่าคือโอนเนอร์ขอเป็นค่าการันตีของตึกไปส่วนหนึ่งใช่ ก็คือใน1,300,000เนี่ยคือมีค่าวางมัดจำแหละค่าประกันตึก ค่าประกันความเสียหายนะครับก็โดยสรุปแล้วก็คือใช้เงินไปไม่ถึง1 ล้านใช้เงินไปไม่ถึง1 ล้านในช่วงปีแรกเราต้อง invest เยอะมากในส่วนของการซื้อวัสดุอุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันเสียก็คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าคือตอนแรกนะคะที่เราเข้ามาตึกนี้คือบางห้องก็จะมีเตียงมีตู้อะไรอยู่แล้วมีเครื่องทำน้ำอุ่นทีวีตู้เย็นใช่ไหมครับแล้วในตึกนี้คือมีเครื่องทำน้ำอุ่นทีวีตู้เย็นเนี่ยไม่ครบอยู่แล้วใน70 ห้องเนี่ยมีอยู่ประมาณ30 ห้องคราวนี้อีตัว40 ห้องอ่ะเราก็จะต้องซื้อเองทั้งหมดดังนั้นในช่วง3 เดือนแรกที่เวลาออกเลทมันดันขึ้นมาเป็น 50% เราจะได้เป็นในส่วนของค่าประกันการเข้าอยู่จากลูกค้าใช่ไหมครับแล้วก็ค่าเช่าล่วงหน้าที่กับลูกค้าไว้นะครับโดยเฉลี่ยแล้วจะได้2 เดือนเราใช้เงินตรงนั้นใน invest โดยซื้อของพวกนี้ใหม่ทั้งหมดเท่ากับว่าคือตอนที่เราลงทุนตึกนี้เราก็พยายามใช้เงินให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือมันนี่ก็คือพอเราได้ค่าเช่าได้ค่ามัดจำจากทางผู้เช่ามาแล้วเราก็เอาเงินตรงนั้นแหละมาลงในเรื่องของพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เขาลงเพิ่มให้เขาแล้วก็ให้เป็นฟูลเฟอร์สำหรับเขาที่เราตกลงกันไว้โอเคค่ะก็เดี๋ยวก่อนจากไปนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนช่วยแนะนำผู้ชมทางบ้านนะคะก็คือจะเป็นนักลงทุนที่สนใจในการที่จะทำ rent to rent ก็คือเป็นการแบบไม่ว่าจะเป็นการเช่าทาวน์เฮาส์มาแล้วก็แบ่งซอยย่อยหรือว่าทำเป็นพูลวิลล่าหรือว่าทั้งตึกอพาร์ตเมนต์เนี่ยค่ะอยากให้ฝากเพื่อนๆชาวนักลงทุนหน่อยค่ะจะฝากว่า rent to rent มันทำได้หลายแบบอพาร์ตเมนต์น่ะเป็นประเภทหนึ่งของอสังหาริมทรัพย์ที่ทำได้หมายความว่าเช่าทั้งตึกแล้วเป็นการปล่อยห้อง50 ห้อง100 ห้องรวมกันในดีลเดียวอันนี้คือ1แล้วก็สิ่งที่ผมจะอยากจะฝากเรื่องการต่อยอดของการถ้าเราทำ rent to rent แล้วอะฮะเวลาเราทำอยากให้จดในรูปแบบของบริษัทเพื่อให้มันเป็น property management หรือการบริหารแบบเรียกอะไรแบบมีระบบแล้วเวลาเงินทุกบาททุกสตางค์คือเข้าบัญชีบริษัทหมดค่ะโอเคค่ะถ้างั้นน้องเติ้ลมีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหมคะครับก็สำหรับใครที่ทำเรื่องสาย property อยู่นะครับไม่ว่าจะทำอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดก็ดีนะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เป็นอีกปัจจัยหัวใจสำคัญเลยแล้วกันก็คือเรื่องการตลาดนะครับต่อให้โปรดักต์เราดีแค่ไหนต่อให้ห้องเราสวยแค่ไหนนะครับถ้าลูกค้าไม่รู้จักเราหรือว่าลูกค้าไม่เห็นเรานะครับก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เราจะปล่อยเช่าห้องได้เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะมีออกเลทดีแล้วก็เทคเอาท์เรทที่ดีได้นะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะแชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับก็มี2เรื่องหลักๆนะครับที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับการทำการตลาดก็คือเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของกลุ่มลูกค้าถ้ากลุ่มลูกค้าเรายิ่งชัดเท่าไหร่นะครับมันจะทำให้การทำเซอร์วิสของเราหรือว่ายกตัวอย่างเช่นการตกแต่งห้องของเราก็ตามเนี่ยมันจะง่ายยิ่งขึ้นเรื่องที่2ครับเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือทางการตลาดหลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยว่ากลุ่มลูกค้าของเราคือใครนะครับการใช้เครื่องมือการตลาดที่ถูกเครื่องมือนะครับแล้วก็ถูกวิธีเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้แล้วก็ช่วยล่นระยะเวลาแล้วก็ลดต้นทุนทางการตลาดได้โอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอถามฝ่ายขายบ้างค่ะฝ่ายขายอยากฝากอะไรกับนักลงทุนบ้างคะก็หลักๆนะครับก็จริงๆแล้วอ่ะเราต้องรู้จักตัวเองก่อนคือสำคัญเลยว่าคือการที่เราจะกล้าทำอะไรอย่างสมมติอย่างที่ตึกเนี้ยการที่เรากล้าตั้งราคาหรือว่ากล้าตั้งอะไรทุกอย่างคือเราต้องสำรวจตัวเองให้ดีก่อนคือในเมื่อโปรดักต์ของเราตึกมันมีสภาพที่มันดีมากอยู่แล้วแล้วก็เปรียบเทียบกับคู่แข่งทั้งหมดเนี้ยมันสามารถทำให้เรากล้าตั้งราคาขึ้นมาได้แล้วก็การทำการตลาดแต่เซลล์กับมาร์เก็ตติ้งมันต้องไปคู่กันอย่างที่น้องเติ้ลบอกถูกต้องที่สุดแล้วคือว่าเราต้องมองภาพตลาดให้ขาดก่อนว่าเรากำลังจะไปหาใครมุ่งไปหาใครโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะถ้างั้นเดี๋ยวขอฟังน้องเชอบ้างค่ะสิ่งหนึ่งครับที่เป็นจุดสำคัญของการบริหารอพาร์ตเมนต์นะครับก็คือการที่ดูแลให้ยั่งยืนถูกไหมครับคืออย่างของผมนะครับจะดูแลในส่วนของลูกค้าเราจะดูแลกันเหมือนครอบครัวครับก็คือเข้าก็มีความสุขออกก็มีความสุขครับจึงทำให้เป็นที่มาของการบอกต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นก็คือเป็นจุดแข็งของทางอพาร์ตเมนต์เราครับขออนุญาตฝากเรื่องหนึ่งคือจริงๆคีย์ที่ซักเซสของตึกนี้ค่ะมันมาจากทีมคือหวานจะต้องขอบคุณทีมทั้งหมดตรงนี้ของหวานนะคะก็คือเนื่องจากว่าถ้าทุกคนได้ฟังนะคะตอนนี้ทุกคนจะมีหน้าที่ในแต่ละฝ่ายเท่ากับว่าคือเรารับผิดชอบในฝ่ายของเราเองเท่านั้น
ฝ่ายขายก็จะรับผิดชอบในฝ่ายขายทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคือเขาก็จะไม่หนักตอนที่ทำงานถูกไหม ไม่โหลด ไม่โอเวอร์โหลดเกินไปคราวนี้พอเรามารวมกันมันกลายเป็นทีมที่ครบถูกไหมคะทำให้ครบแล้วทำให้ดีลนี้สักเซสขึ้นมาได้แล้วก็เราสามารถได้กำไรในส่วนการดูแลจัดการตรงนี้ไปได้เรื่อยๆค่ะเพราะฉะนั้นหวังก็มองว่าการที่เราจะเล่นดีลที่ใหญ่ขึ้นจะทำให้ดีลมันสักเซสขึ้นทีมนี่แหละค่ะคือคำตอบค่ะต่อไปนะคะ Rent to Rent the Series จะไปพาไปเยี่ยมชมที่ไหนนะคะติดตามได้ในตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ครับ เย้